ทีนี้เรามาดูในความหมายของเครื่องหมายของอนุพันธ์กันนะครับว่าเครื่องหมายของอนุพันธ์มีความหมายว่ายังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นเรามาดูนิยามของคำว่าการเพิ่มการลดของฟังก์ชันก่อนนะครับเขาบอกว่าให้ฟังก์ชัน f เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่นิยามบนช่วงเปิด a เปิด b นะครับแล้วก็ให้ x 1กับ x 2เนี่ยเป็นตัวเลขที่อยู่ระหว่างเปิด a เปิด b ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าฟังก์ชัน f เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่กำลังเพิ่มบนช่วงเปิด a เปิด b ตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อ f(x 2) มากกว่า f(x 1) เมื่อ x 2 มากกว่า x 1และก็ฟังก์ชัน f จะเป็นฟังก์ชันที่กำลังลดบนช่วงเปิด a เปิด b ถ้า f(x 2) น้อยกว่า f(x 1) เมื่อ x 2 มากกว่า x 1นะครับเราลองมาดูตีความไอ้เจ้าประโยคแรกก่อนนะครับฟังก์ชัน f กำลังเพิ่มเมื่อ f(x 2) มากกว่า f(x 1) ถ้า x 2 มากกว่า x 1นะครับถามว่าทำไมจริงๆลองตีความง่ายๆครับว่า x 2เนี่ยมากกว่า x 1ค่าของฟังก์ชันที่จุด x 2จะมากกว่าค่าของฟังก์ชันที่จุด x 1ประโยคตรงนี้สามารถตีความได้ง่ายๆครับว่าถ้าค่า x เพิ่มค่าของฟังก์ชันก็ต้องเพิ่มตามด้วยหรือง่ายๆว่าถ้า x เพิ่มค่า y ก็ต้องเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นการที่ x จะเพิ่มก็คือ x ต้องวิ่งไปทางขวา y จะเพิ่มก็คือต้องวิ่งไปด้านบนเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วก็คือว่าถ้ากราฟของเรามันวิ่งไปทางแบบนี้นะครับแสดงว่าเราจะเรียกว่าฟังก์ชันลักษณะแบบนี้เป็นฟังก์ชันที่กำลังเพิ่มบนช่วงตรงนั้นนะครับแล้วก็ในทางตรงกันข้ามครับไอ้เจ้า f(x 2) น้อยกว่า f(x 1) เมื่อ x 2 มากกว่า x 1เพราะฉะนั้น x 1น้อยกว่า x 2นะครับแต่ f(x 2) มันดันน้อยกว่า f(x 1หรือสรุปความง่ายๆจากตรงนี้ครับก็คือว่าถ้า x เพิ่มค่าของฟังก์ชันมันดันลดลงนะครับนั่นหมายความว่า x เพิ่มค่าฟังก์ชันลดลงหมายความว่ากราฟของเราก็ต้องวิ่งลงมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซึ่งก็คือ x เพิ่มค่า y ลดแสดงว่าฟังก์ชันอันนั้นมันกำลังลดลงนะครับทีนี้มาสู่ทฤษฎีครับทฤษฎีบอกเอาไว้ว่าสมมุติให้ว่าฟังก์ชัน f เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่สามารถหาอนุพันธ์ได้ที่จุด c เขาบอกเอาไว้ว่าถ้า f พราม c เนี่ยมากกว่า0หรือก็คือ f พราม c ตรงนี้เป็นบวกนั่นเองนะครับถ้า f พราม c เนี่ยมันมากกว่า0หมายความว่าฟังก์ชัน f เนี่ยมันกำลังเพิ่มที่ x เท่ากับ c และก็ถ้า f พราม c เนี่ยมันน้อยกว่า0แสดงว่าฟังก์ชัน f เนี่ยมันกำลังลดลงที่จุด c นะครับ f พราม c น้อยกว่า0ก็คือติดลบนะครับทีนี้ลองมาดูรูปตัวอย่างกันครับ f พราม c มากกว่า0แสดงว่าอย่างที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้นะครับ f พราม c คือความชันของเส้นสัมผัสกราฟที่จุดตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างจุดตรงเนี้ย f พราม c มากกว่า0เพราะว่าความชันของเส้นสัมผัสเนี่ยมันเป็นบวกนะครับการเฉียงแนวนี้คือความชันเป็นบวกนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่ากราฟของเรามันก็กำลังขึ้นนะครับไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดที่เราจะมีเส้นสัมผัสกราฟที่กำลังขึ้นแบบนี้ในแนวแบบนี้ไม่มีทางเด็ดขาดนะครับแล้วก็ในอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้า f พราม c ติดลบอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้นะครับจุดตรงนี้ f พราม c ติดลบเส้นสัมผัสตรงนี้เอียงแบบนี้ติดลบคือเบ้มาแบบนี้นะครับเขาบอกว่าฟังก์ชันเนี่ยจะกำลังลดลงนะครับซึ่งลักษณะเดียวกันครับไม่มีทางที่เราจะสามารถหาเส้นสัมผัสลักษณะแบบนี้ได้นะครับโดยที่กราฟมันกำลังค่อยๆดิ่งลงเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้ก็เป็นทฤษฎีที่สำคัญนะครับ